ให้เห็นจุกหน่อยวันนี้มัดจุกห่างหายไปนานนะคะสำหรับวิดีโอของดีและถูกของถูกและดีในเซเว่นต้องอัปเดตกันบ่อยๆเพราะว่าของที่ขายในเซเว่นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะไอเทมบิวตี้นะจ๊ะชิ้นแรกเลยดีกว่าชิ้นแรกนะคะเป็นอายไลเนอร์เนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเป็นอายไลเนอร์หรือว่ารถกระบะ4x4กันแน่ค่ะเพราะว่าถึกและทนมากนะถ้าเกิดดู tutorial how to ที่แต่งหน้าแต่ไม่ค่อยได้เขียนอายไลเนอร์เพราะอะไรเป็นคนหนังตามมันแบบพอลองไอ้นู่นลองมันไม่ค่อยเจอดีๆพูดกันตรงๆเลยนะแล้วมันหาแบบที่มันทนจริงๆยากมากก็เลยตัดปัญหาไม่เขียนแล้วก็มาเจออันนี้เธอนามินะคะแบรนด์นี้น่าจะคุ้นๆจากพวก BB อะไรเงี้ยที่เขาพวกแบบครีมซองก็คือหน้าตาเนี่ยเขาจะเป็นแท่งๆแบบนี้นะแพ็คที่ใส่อ่ะคือหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ขอโทษนะคะอาจจะยับเล็กน้อยนะคะพี่ตาเผยโยนทิ้งจากไหนยาไปแล้วก็หยิบขึ้นมาได้ซึ่งหัวอยากจะให้เห็นหัวจังเลยยาวกว่าอายไลเนอร์ปกตินิดนึงแต่ว่าตรงปลายเนี่ยจะเล็กนะคะซึ่งไอตามองว่าข้อดีของเขาคือหัวที่เขาค่อนข้างยาวเนี่ยมันจะทำให้คนที่มีรูปตาใหญ่หรือว่าคนที่ขนตายาวอย่างไอตาเงี้ยถ้ามันหัวเล็กๆอ่ะมันจะเขียนเข้าไปลึกๆได้ยากแต่ว่าอันเนี้ยเขียนง่ายแล้วก็เหมาะกับมือใหม่มากๆถึงแม้ว่ามันจะหัวยาวแต่ปลายหัวเขาเนี่ยจะเล็กเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนเส้นเล็กได้อย่างตาเนี่ยก็ไม่ได้เล็กมากแต่คือก็ไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าตาเป็นคนแบบไม่ชอบเขียนเส้นใหญ่มากหน้าเราจะดุๆนะคะแต่ก็เลยชอบเขียนแค่ประมาณนี้แล้วไม่ได้ตวัดมากไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ชอบเขียนบางๆเล็กๆนะแล้วก็หมึกเนี่ยดำแบบแบบชอบอ่ะคือมันไม่ต้องมานั่งฝนให้มันทึบปาดแล้วมันก็แบบดำสนิทเลยนะคะเดี๋ยวลองปาดให้ดูนะคือมันดำแบบสนิทเลยมันปริ้ดเลยนะคะแล้วก็ตรงปลายหัวนะเขาเรียกว่าหัวแบบหัวเมจิกใช่ไหมซึ่งไอตาชอบแบบเนี้ยพวกแบบที่มันเป็นเส้นๆบางแบนนะใช้นานๆหัวมันจะบานแล้วกลายเป็นว่าเราจะเขียนเส้นที่แบบเรียวสวยไม่ได้แล้วแต่หัวแบบเนี้ยมันจะไม่มีวันบานนะคะแล้วก็ติดทนนานมากอย่างที่บอกคืออายไลเนอร์หรือรถกระบะ4x4ค่ะติดทนมากทนถึกคือแต่เป็นคนหน้ามันแล้วก็มันไปถึงหนังตาแล้วระหว่างวันอ่ะมันจะชอบตกตรงเนี้ยเป็นกันใช่ไหมตาก็เป็นตัวนี้ไม่แพนด้าเว้ยแล้วมันอยู่ทั้งวันแล้วมันเลิกแล้วมันกลับบ้านไปเส้นมันยังคงไปตาชอบมากกะว่าเดี๋ยวช่วงสงกรานต์น่าจะหยิบตัวนี้มาลองทดลองให้ดูกันว่ามันจะประมาณไหนแต่ตาทดลองทั้งวันแล้วตาว่ามันอยู่ทนลองฉีดน้ำนะคือมันหลุดแบบน้อยมากคือตาถูแบบเหมือนซักผ้ามันยังชัดเจนอยู่มากอะคุณเอาใจเจ๊เลยจ้ะอารมณ์มาเวอร์แค่ชิ้นแรกอายไลเนอร์เราอะไม่ได้คาดหวังว่าของที่ขายในเซเว่นมันจะดีแล้วพอเราค้นพบอะรู้สึกว่าดีอะชอบชิ้นที่2นะคะเป็นชิ้นที่ตาเคยรีวิวไปแล้วคือรองพื้นคนละ30 บาทคือตัวนี้ Happy Skin Lotion ตอนนั้นที่ลองอะตาแอบรู้สึกแบบทำไมถึงเรียกตัวเองว่ารองพื้นคืออย่างเงี้ยเขาแบ่งแบบสัดส่วนชัดเจนเลยนะคือน้ำกับตัวเนื้ออะไรเงี้ยเนื้อรองพื้นแบบมันไม่รองพื้นอ่ะมันไม่ปกปิดไม่อะไรเลยเหมือนเอาคาราเมลมาทาหน้าเหมือนเอาแป้งเย็นแบบน้ำมาทาหน้าซึ่งมันได้ใจไอตาในแบบแปลกๆมันได้ใจตาในวันที่แบบว่าบางทีเราก็แค่อยากจะไปเดินเซเว่นในปากซอยหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ยเราไม่อยากจะลงรองพื้นที่มันแบบโบๆหนาๆนะเต็มเราแค่จะไปซื้อปลาสดและผักเอามาต้มแกงอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบอยากจะแปะๆให้หน้าดูแบบกระจ่างใสอันเนี้ยคือเลิศแต่ว่าข้อเสียของเขานิดนึงคือเขาอะเป็นเนื้อน้ำๆแบบนี้เนี่ยติ่งๆแบบนี้เลยนะคือเหมือนเนื้อคาราเมลเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความแบบว่าเลอะเทอะเละเทะเวลาเทเลยเทให้ดีนะคะเอาขวดวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปิดฝาทีหลังแล้วก็เอามาแปะใช้มือนั่นแหละแปะเพราะว่าตอนแรกตาลองใช้ฟองน้ำแปะฟองน้ำดูดไปหมดเลยจ้ะเพราะว่ามันเหลวมากใช่ไหมหน้าดูกระจ่างขึ้นมาหน่อยไม่ต้องทาเยอะเพราะว่ามันไม่ได้ให้ความแบบปกปิดหรืออะไรอะอารมณ์เหมือนทาแป้งให้หน้าดูขาวๆแล้วก็ดูแบบสดชื่นเย็นอะไรเงี้ยตัวนี้เลิศ30 บาทเองหอมด้วยได้ฟิลทาคาราเมลแป้งคนแก่ชอบใช้สมัยก่อนนะตอนนั้นรีวิวตัวเนี้ยก็มีแบบน้องๆโมเมนต์เนี่ยพี่ตายายหนูใช้แบบโอ๊ยจริงเหรอมันก็คงขายดีแหละขายถึงมาแบบยุคนี้ปีนี้อะนะต่อนะคะตัวจะมาเป็นลิปสติกเป็นตัวที่ทาสีนี้อยู่เลยสวยมากชอบมากของ Baby Bright นะคะ Lip and Cheek Matte Tint อันนี้เบอร์4สี Spice Coral ให้ดูสีกันชัดๆนะคะปาดสีกันให้ดูกันชัดแบบนี้เลยสีเดียวกันกับที่ทาเลยสวยมากและคือวันนี้ทาแบบเต็มปากเคยทาแบบที่แบบทาข้างในแล้วก็ไล่สวยมากจุ๊บแล้วก็วันนี้เอาทาแก้มด้วยนะแต่อาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่าแต่คือเอาทาแก้มแล้วก็สวยทาปากก็สวยสีนี้สวยก็เลยไอตามีสีนี้สีนึงแล้วรู้สึกว่าชอบมากสวยมากแต่รุ่นนี้เขามีหลายสีใช่ไหมแต่ว่าที่เซเว่นเหมือนจะขายแค่ประมาณ 2-3 สีนะเท่าที่ตาเห็นเหมือนเคยเห็นที่อีฟแอนด์บอยมีครบทุกสีเดี๋ยวจะไปซื้อมาลองเพราะว่าคุณภาพดีแล้วก็แมทสวย
คือมันเป็นความแมทที่มันบางเบาอยู่นะมันจะไม่ได้เป็นแบบแห้งๆกลางๆหนาๆแล้วก็ตกล่องอะไรประมาณนั้นสมมติแบบถ้าเต็ม10ไอ้ตาให้แบบ 7.5 สีสวยสีแน่นแบบเป็นปากคำเป๊ะแต่มันก็จะมีความแบบระหว่างวันถ้าเราแบบกินยังกับยัดหาอะไรอย่างนั้นอะแน่นอนมันมีหลุดนะคะถ้าเราจะซ้ำระหว่างวันแล้วก็เอาทิชชู่เปียกเช็ดแล้วก็เนี่ยเติมสวยสีสวยแต่รู้สึกว่าสำหรับราคาของเขาแล้วก็สามารถทำได้ดีนะคะในระดับแบบคุณภาพถือว่าเกินราคาค่ะชิ้นต่อไปนะคะที่มีน้องๆรีเควสต์มาว่าพี่เอต้าฟองน้ำเปลี่ยนรองพื้นในเซเว่นมันยังไงมันจะโอเคเท่าแบบ Beauty Blender หรือเปล่าคะพูดตรงๆไม่เพราะอะไรเพราะราคามันเท่านี้เธอ Beauty Blender แบบ500-600คุณภาพมันต่างกันแต่ถามว่าใช้ได้ไหมได้แต่ว่าเราต้องศึกษาแล้วก็ดูให้ถูกว่ามันใช้ได้ในกรณีไหนตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบความแน่นของไอเนี่ยมากกว่า Beauty Blender Beauty Blender จะมีความนุ่มแล้วก็ความหยุ่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะถ้าเกิดมันหยุ่ยอย่างตัว Beauty Blender เนี้ยเวลาเกลี่ยมันจะได้งานผิวเพราะอะไรเพราะมันกินรองพื้นเหมือนแบบเทบีบรองพื้นมา10ฟองน้ำกินไปละ2อยู่บนหน้าเราอีก8อะไรนี้แต่ว่าเวลาเกลี่ยมันจะได้งานผิวมันจะดูไม่โบ๊ะแต่อันนี้เนี่ยเขาแน่นของเขามาอยู่แล้วเขาจะกินรองพื้นน้อยมากถึงไม่กินเลยเพราะฉะนั้นเวลาบีบรองพื้นลงอ่ะต้องเบาๆมืออย่าไปแบบเผลอชินบีบเยอะลงเยอะมันจะกลายเป็นว่ามันจะดูหนานะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาเกลี่ยแต่ว่าสามารถเกลี่ยแบบพวกงานเป๊ะๆได้ดีงานแบบแน่นๆได้ดีถ้าใครอยากได้งานแน่นๆผิวๆเนี่ยให้ไปลดปริมาณรองพื้นเอาแต่ข้อเสียของมันคือด้วยความที่เขาแน่นมากนะคะเขาอาจจะเข้าซอกได้แต่ไม่ดีนะคือเขาก็ทำมุมมาแหละมันก็ได้แต่เราจะต้องมีความละเอียดและถี่ถ้วนนะคะแล้วก็แบบช่องมุมมันโอเคไหมไม่ใช่แบบว่าระบุรับตาปุ๊บแล้วก็เอาไปนะคะก็ไม่ขี้เหร่ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนแบบว่าเอ้ยลืมเอามาเฮ้ยไม่มีมันต้องใช้แวร์เซเว่นซื้อคุณภาพใช้ได้ดีนะคะเอาไปชุบน้ำแล้วก็บิดหมาซะหน่อยจะนุ่มกว่านี้แล้วก็เกลี่ยง่ายมากขึ้นนะจ๊ะและตัวสุดท้ายนะคะเป็น cleansing ชั้นหน้าของ Garnier ซึ่งเขาออกมาเมื่อแบบประมาณหลายเดือนที่แล้วแต่ก็อยากได้เห็นตั้งแต่ตอนเขาออกใหม่ๆแล้วว่าแบบเราบล็อกเกอร์ก็โพสกันนั่นนี่นางก็นั่งรออยู่ที่บ้านเมื่อไรแบรนด์ส่งมาให้นะเมื่อไรแบรนด์ส่งมาให้รอ1 อาทิตย์ไม่มารอ1 เดือนไม่มาเขาไม่ส่งมาให้ซื้อเองก็ได้เพราะว่าไม่ขายที่เซเว่นก็เดินไปเจอแล้วแบบเฮ้ยนี่มันตัวนี้นี่หว่าที่มันออกใหม่ตอนนั้นแล้วมันเป็นลองก็ซื้อขวดเล็กไปลองแล้วกันเนอะเผื่อมันแพ้เผื่อมันอะไรยังไงเราจะได้ไม่ต้องแบบเสียใจมากแต่คือตัวเนี้ยดีชอบก่อนหน้านี้รุ่นที่หน้าตาขวดแบบนี้ที่มันจะมีสีชมพูสีฟ้าแต่ก็ชอบเหมือนกันแต่ชอบสีชมพูมากตัวนี้เนี่ยเหมือนเขาเป็นแบบเป็นคลีนซิ่งแล้วก็มีแบบมีในส่วนของที่เป็นน้ำมันด้วยนะไอ้ตัวเนี้ยสีเหลืองๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นน้ำมันอาร์เกนออยล์ก็คือลองแล้วสำหรับคนผิวมันและมีส่วนผสมของน้ำมันในตารู้สึกว่ายังมีมีความรู้สึกมันบนผิวนิดหนึ่งแต่โอเคค่ะเพราะว่าเราเช็ดเสร็จอะเราก็ใช้สบู่ล้างต่ออยู่แล้วเพราะสบู่ล้างต่อมันก็ไม่เหลือความมันแล้วใช้เครื่องสำอางได้สารโมจดดีชอบนะคะเขาบอกว่ามันสามารถเช็ดรอบดวงตาและริมฝีปากได้แต่ยังไม่ได้ลองอันนี้รีมาร์คไว้นิดนึงนะคะถ้าน้องๆจะลองก็อาจจะแบบลองอย่างระวังอันนี้จ้ะยังไม่ได้ลองเลยยังบอกไม่ได้แต่ว่าเช็ดหน้าเช็ดแบบรองพื้นทั่วไปเนี่ยคือเช็ดได้ดีเช็ดได้ออกได้แบบหมดจดไอตาไม่แพ้ไอตาไม่เป็นสิวที่เป็นไม่เห่อะโอเคชอบมากๆเลยตัวนี้นะคะถ้าเกิดหมดเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อขวดใหญ่หรือส่งมาให้ไอตาลองก็ดีเอาเป็นว่านะคะของถูกและดีในเซเว่นรอบนี้ทั้ง5 ชิ้นก็มีตามนี้แต่รู้สึกว่าเขาก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็หาซื้อง่ายตามเซเว่นไอตาพยายามหาตัวที่คนน่าจะสนใจหรือว่าตัวที่น้องๆรีเควสต์มาแล้วก็มาลองรู้สึกว่าดีนะแต่มันก็มีหลายๆตัวที่ลองแล้วรู้สึกว่าไม่ดีนะเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังกันวิดีโอหน้าวิดีโอนี้เป็นรวมของดีจ้ะรายละเอียดทั้งหมดไอตาใส่ไว้ใน description ด้านล่างนะจ๊ะราคาไอตาจะไปหา Google มาให้ดูจะพยายามแปะราคาแปะลิงก์แปะอะไรอย่างเงี้ยให้ได้ครบถ้วนแต่ถ้ามันผิดถูกยังไงอ่ะก็คอมเมนต์บอกกันได้ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบของดีเซเว่นอะไรเงี้ยก็เม้นเป็นกำลังใจนิดนึงไอตาจะได้ทราบว่าชอบคอนเทนต์ประมาณไหนกันจะได้หยิบมาทำหยิบมาลองให้ได้ดูกันนะจ๊ะวันนี้เวลาบ๊ายบาย